เพจไข่แมวชีสโพสต์รูปภาพของแฟรงค์ณัฐนนท์ผู้ต้องหาคดี112จากกรณีขับรถป่วนขบวนเสด็จพร้อมเขียนข้อความระบุว่า2 พฤษภาคมแฟรงค์ณัฐนนท์ถูกเบิกตัวไปที่ศาลอาญาในนัดสอบคำให้การคดีมาตรา116จากเหตุที่ถูกกล่าวหาว่าบีบแตรใส่ขบวนเสด็จส่วนตะวันคอนเฟอเรนซ์มาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในวันเดียวกันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายความยื่นประกันตัวแฟรงค์ด้วยหลักทรัพย์รวม 70,000 บาทแต่ต่อมาศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องโดยให้เหตุผลเช่นเดียวกันกับหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งปัจจุบันแฟรงค์และตะวันอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จากการถูกคุมขังในคดีนี้มาตั้งแต่วันที่14 กุมภาพันธ์ 67หรือนานกว่า79 วันแล้วต่อมาเจ๊จุกคลอง3ทวีตข้อความว่าเมื่อวานนี้แฟรงค์ณัฐนนท์ถูกเบิกตัวออกมาขึ้นศาลเพื่อขอประกันอีกรอบในคดีขับรถตามพร้อมบีบแตรไล่ขบวนเสด็จซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวแต่ข้อสังเกตของเจ๊คือสภาพแฟรงค์เมื่อวานนี้ยังดูดีมากกว่าตอนก่อนเข้าคุกอีกนะคะนี่หรือคะคนอดอาหารมาแล้ว80 วันหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเช่นอด80 วันไม่ม่องเท่งสถิติใหม่ทางการแพทย์ต้องบันทึกอยู่ในคุกขาดของเลยเจริญอาหารในคุกคงอร่อยครับอดอาหารไม่รู้แต่ที่แน่ๆอดน้ำท่อมอดกัญชาหน้าตาสุขภาพดีขึ้นแน่นอนอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 4ได้เป็นโจทยื่นฟ้องตะวันและแฟรงค์2แนวร่วมกลุ่มทะลุวังคดีคุกคามขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพซึ่งศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เปิดเผยรายละเอียดคำฟ้องในคดีดังกล่าวโดยแยกเป็น4กระทงใน5ข้อกล่าวหาได้แก่ข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา116พรบคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ3ก่อความเดือดร้อนรำคาญตามมาตรา397ข้อหาเรื่องการใช้เสียงแตรรถยาวเกินหรือซ้ำเกินควรตามพรบจราจรทางบกมาตรา14ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา368จากกรณีไม่พิมพ์ลายนิ้วมือในระหว่างรับทราบข้อกล่าวหาเฉพาะแฟรงค์ยังถูกกล่าวหาในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา136อีก1ข้อหาด้วยทั้งนี้อัยการบรรยายฟ้องโดยสรุปพฤติการกระทำความผิดของทั้ง2คนตอนหนึ่งว่าเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์ 67ขณะที่มีการอารักขาขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพอยู่บนทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ทางลงทางด่วนพหลโยธิน1ตะวันและแฟรงค์ได้ร่วมกันบีบแตรรถยนต์ตลอดทางเสียงดังยาว 1-2 นาทีและขับรถยนต์แทรกคันอื่นๆที่หยุดรอขบวนเสด็จเพื่อขับแทรกเข้าไปในเส้นทางขบวนเสด็จที่กำลังเคลื่อนผ่านบริเวณทางต่างระดับมักกะสันที่รถยนต์ของผู้ต้องหาทั้ง2คนอยู่ต่อมาเมื่อขบวนเสด็จผ่านไปแล้วจำเลยทั้ง2คนได้ขับรถไล่ติดตามขบวนเสด็จไปในระยะกระชั้นชิดและบีบแตรลากยาวโดยไม่มีเหตุอันควรตลอดจนถึงบริเวณทางลงของทางด่วนพหลโยธิน1เป็นระยะประมาณ800 เมตรซึ่งเจ้าหน้าที่อารักขาได้สกัดกั้นจำเลยทั้ง2คนไว้ได้นอกจากนี้ในขณะเกิดเหตุ10ตำรวจเอกนพรัตน์อินทิแสนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อารักขาขบวนเสด็จได้เข้าสกัดกั้นรถยนต์ของจำเลยทั้ง2ให้หยุดการกระทำโดยแฟรงค์ได้ใช้ถ้อยคำดูถูกเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวด้วยถ้อยคำหยาบคายทำให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวรู้สึกอับอายและถูกลดคุณค่าในขณะที่กำลังปฏิบัติตามหน้าที่อันเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานเหตุทั้งหมดอัยการได้มีความเห็นสั่งฟ้องว่าการกระทำของจำเลยทั้ง2คนที่ต่อเนื่องกันเป็นการสร้างความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องถึงขนาดที่ก่อให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมืองและเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายอันมิใช่การกระทำมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญและมิใช่การติชมโดยสุจริตและเนื้อหาการโพสต์ของจำเลยที่1หรือตะวันเป็นการอวดอ้างพฤติกรรมของจำเลยทั้ง2ที่ขับรถแทรกรถยนต์ของประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเพื่อจะพยายามขับแซงไปข้างหน้าให้ใกล้กับขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพทั้งยังมีการบีบแตรส่งเสียงดังแสดงความก้าวร้าวเป็นการต่อต้านท้าทายดูหมิ่นพระเกียรติยศอีกทั้งยังทำให้ประชาชนที่ติดตาม Facebook ของตะวันเข้าใจว่าขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มโซเชียลมีเดียอันเป็นการกระทำที่อาจสร้างความปั่นป่วนในหมู่ประชาชนและเป็นพยันตรายต่อความปลอดภัยทางสาธารณะอีกด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ